ส่วน EP นี้ก็นำเสนอเทคนิควิธีการเปลี่ยนสีดอกไฮเดรนเยียโดยการปรับสภาพดินมาฝากทุกท่านหนึ่งในความพิเศษของไฮเดรนเยียที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็คือดอกที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่าความเป็นกรดหรือด่างของดินหากดินปลูกมีสภาพเป็นกรดดอกไฮเดรนเยียก็จะมีสีฟ้าหรือม่วงในทางตรงกันข้ามหากดินปลูกมีสภาพเป็นด่างไฮเดรนเยียก็จะให้ดอกสีชมพูไปจนถึงสีแดงการเปลี่ยนแปลงสีของดอกไฮเดรนเยียนี้เกิดจากโลหะวัตถุหรือพิกเมนต์ซึ่งเป็นสารประกอบกลุ่มแอนโทไซยานีนที่ส่งผลให้ใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงรวมถึงผลไม้ที่มีสีผิวเปลือกเปลี่ยนไปเมื่อสุกนั่นเองขั้นตอนการเปลี่ยนสีดอกไฮเดรนเยียเริ่มต้นด้วยการนำกระดาษลิสมัสมาตรวจวัดค่า pH ของดินเพื่อจะได้รู้แน่ชัดว่าดินที่เราใช้ปลูกมีค่าความเป็นกรดหรือด่างมากน้อยเพียงใดง่ายๆเพียงนำตัวอย่างดินปลูกไปละลายน้ำจากนั้นจุ่มกระดาษลิสมัสลงไปไม่นานสีของกระดาษลิสมัสก็จะเปลี่ยนจากนั้นนำสีที่ได้ไปเทียบกับชาร์ตสีก็จะรู้ค่าความเป็นกรดและด่างของดินการปรับค่า pH ของดินควรทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้พืชได้ปรับตัวไม่ควรปรับเพิ่มมากจนเกินไปในคราวเดียวเพราะอาจทำให้ต้นไม้เครียดและโตช้าและค่า pH ที่มากหรือน้อยจนเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อรากพืชได้ด้วยเช่นกันการปรับค่าดินควรเริ่มทำก่อนที่พืชจะแทงดอกประมาณ 6-8 สัปดาห์ในช่วงฤดูร้อนหรือปลายฤดูหนาวขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่หากต้องการให้ได้ดอกสีฟ้าหรือสีม่วงดินปลูกควรมีค่า pH ต่ำกว่า 6โดยค่า pH ที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตรายต่อพืชจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5 หากพบว่าดินมีค่า pH มากกว่า 6ก็ควรแก้ไขด้วยการเพิ่มความเป็นกรดให้กับดินกับ3ทางเลือกดังนี้ทางเลือกแรกเติมอลูมิเนียมซัลเฟต1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ลิตรรดดินปลูกทุกๆ 2-3 สัปดาห์จนครบระยะเวลา2 เดือนก่อนการแทงช่อดอกทางเลือกที่2เติมพีทมอสเปลือกสนหรือกรรมฐานอย่างหนึ่งอย่างใดลงในเครื่องปลูกเพื่อให้เครื่องปลูกมีความเป็นกรดมากยิ่งขึ้นทางเลือกสุดท้ายใช้ปุ๋ยที่มีค่าโพแทสเซียมหรือค่าตัวเลขท้ายสูงกว่าตัวเลขหน้าและกลางเช่นปุ๋ยสูตร 25 5 30 และควรเลือกใช้ปุ๋ยที่มีค่าฟอสฟอรัสหรือค่าตัวเลขกลางต่ำๆทั้งยังสามารถนำปุ๋ยอินทรีย์ที่มีโพแทสเซียมสูงมาใช้ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมูลไก่มูลวัวหรือมูลค้างคาวหากต้องการให้ดอกไฮเดรนเยียออกดอกเป็นสีชมพูหรือแดงดินปลูกควรมีความเป็นด่างหรือค่า pH ควรสูงกว่า 7 ขึ้นไปควรใช้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงโดยดูได้จากตัวเลขกลางที่มากกว่าตัวเลขหน้าและท้ายอาทิเช่นปุ๋ยสูตร 10 30 10 เพื่อช่วยลดการดูดซึมธาตุอลูมิเนียมของพืชนั่นเองหรือเติมปูนขาวลงไปในดินปลูกทุกๆ 2-3 สัปดาห์จนครบระยะเวลา2 เดือนก่อนการแทงช่อดอกซึ่งจะทำให้ได้ค่า pH ของดินที่สูงขึ้นหรือมีความเป็นด่างมากขึ้นนั่นเองทั้งนี้สามารถเสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ที่มีฟอสฟอรัสสูงอาทิเช่นปุ๋ยกระดูกป่นปุ๋ยมูลไก่มูลค้างคาวหรือเปลือกไข่บดซึ่งมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสช่วยปรับสมดุลดินรวมถึงขี้เถ้าไม้ที่นอกจากจะเพิ่มค่า pH ของดินให้สูงขึ้นแล้วยังมีค่าโพแทสเซียมที่สูงอีกด้วยสำหรับดินปลูกที่มีค่า pH เป็นกลางหรือประมาณ 6-7 ก็จะให้ดอกสีขาวหรือสีครีมการเปลี่ยนสีดอกไฮเดรนเยียมักจะใช้ไม่ได้ผลกับต้นที่แทงช่อดอกแล้วเพราะสีของดอกจะถูกกำหนดจากค่า pH ของดินตั้งแต่ก่อนที่ดอกจะเริ่มพัฒนาดังนั้นการปรับค่า pH ของดิน
หลังจากที่ต้นแทงช่อดอกแล้วสีของดอกก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแต่ไม่ชัดเจนทั้งยังพบว่าไฮเดรนเยียบางสายพันธุ์อย่างเช่นไฮเดรนเยียอาร์โบเลสเซนจะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่า pH ของดินที่เปลี่ยนไปขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ